สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์สุขุทุกคนพอกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องไปฝนมาเลยเด้อฝนมาแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้วถ้าตกแห้งรอบนี้ปลาลงแน่นอนพี่น้องกันลงก่อนลงลีปลาลงแน่นอนอย่างไรกับโบยูเลยแหละรอเบิ่งว่าสิตกแห้งสำใดคนที่เตรียมว่าสิเกี่ยวข่าวกับเตรียมฝนเห็ดเสร็จแล้วน้องเนยก็ไปโรงเรียนหอดโรงเรียนแล้วป่ะเนี่ยใครแน่ทุกคนไม่น้องเอ้ยขาวตัวเลยให้ตกแห้งๆรถน้ำไหลที่รถไปฝนสาดว่าห้ามน้อยฝนตกเป็นบาทพี่น้องตกเป็นบาทเนี่ยถึงรถเครื่องฟ้ามันก็ประมาณนี้เนาะประมาณ20 นาทีผ่านไปพี่น้องเอ้ยน้ำไหลทีบเลยบาดนี้โอ้ปลาตอนปลาลีเขาก็สิลงบาดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเตรียมรุ่นน้ำกันโลดยามตอนเนาะรอเวลานี่มานานแล้วมือที่ฝนตกแห้งเพราะว่าเฮาฝนที่ตกแห้งแต่ว่าเฮาก็บ่ได้คิดหยังเพราะว่าข่าวเฮาฮักก็ออกเด้ตกแห้งแล้วก็หยุดไปเลยฝนตกพี่น้องพาท่านว่าน้อยอันขึ้นเที่ยงหน้าก่อนไปกินข้าวและ9 โมงยังบ่ทันเฮ็ดกินครับงัวกันยังบ่ออกจากคอกฝนตกกินบ่ได้ดอกฝนเศร้าพุ่นล่ะฝนตกจากพี่น้องเอ้ยเตรียมยามต้อนน้ำเฮาเด้อฝนแห้งฝนตกแห้งยามต้อนน้ำกันมื้อแรงใส่เบ็ดปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮาเนาะอาหารหากินตามธรรมชาติมาเบิ่งไหลเขาน้องอยู่บ่เนาะน้ำก็ไหลเขาอยู่ไหลเขาน้องอยู่ปลาต้อนฮะสิลงอยู่ดอกขาปัญญังพี่น้องเอ้ยบาทนี่มันแดด2-3 มื้อกันแล้วจริงเนี่ยจริงได้ดอกไม้เฮ็ดบ่ได้เท่าหิวข่าวป่ะหิวข่าวป่ะน้ำลงหลายๆโอ้พี่น้องเอ้ยเตรียมรุ่นปลาน้ำกันพอมันบ่เคยตกแห้งคำนี้จักเถื่อได้พอแต่เขาเห็ดต้อนแล้วนะสุดนี้ถือว่านักหน่วงแบบปลาลงโฮมถ่ายอยู่หนาต้อนลายเลยพี่น้องเอ้ยมันหาแต่ว่าเขาสิลงทันเขาบอเท่านั้นเลยถ้าเขาลงทันเขาแสดงว่าเขาได้ถ้าเขาลงก่อนเขาแสดงว่าเขาเอาไปก่อนหน้าทงนี่เขาเจ้าก็ได้ขนาดได้อยู่บ่งน้องคำพองนะแต่เก่านะน้องแม่มนะได้เป็นกระทังหุ่นแต่ละเถื่อยามนะปีนี้เขาก็ที่ได้ขนาดนี้
เบ็ดนี่คือเตรียมลงมือแรงเลยพี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดปลาหวยอะปลาลงโฮมวังอะไรเตรียมหมวนน้ำกันตามเบ็ดปลาดุกใหญ่นักว่าเห็ดกินเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเห็ดกินยังเห็ดต้มกบก่อนหรืออะไรแหละเบิ่งก่อนนะนั่งกบใหญ่นี่นะคนงานจากการใส่เบ็ดหนูว่านนี่พี่น้องเอ้ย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 เพื่อนอาซาได้ใครอันนี้มาฝากบ่ได้ใครได้นมเช้ามาฝากบ่ฮะไปโรงเรียนเออบอกแล้วเขาขี่รถจักรไปน้ำเซาเตียเขาขี่รถจักรนำกันฝนตกถักแล้วจังน้อยก็สิลงเบิ่งต้อนเบิ่งลีพี่น้องเอ้ยฝนหยุดตกซะก่อนง่วงกับท่านเอาออกน้ำกำลังลงมาทันหอดหนาต้อนหาดอกยังไหลแล้วแถวเดินนี่ลงหอดแล้วก็ถือว่าแห้งเต๋อแล้วได้น้ำไหลสำนึกว่าเป็นการนะคือเขาซุกเขาจะเลยนะเห็นป่ะแมนเบิดเลยนะเขาชุ่มเฮาเลยยังเคี้ยวอยู่นี่ก็เริ่มออกเริ่มออกห่วงมันยาวได้ห่วงมันเป็นคืบได้มันออกสาก็จริงแต่ว่าห่วงยาวห่วงใหญ่เนี่ยเขาพันสูงเนาะบางคนก็จนท้าบอกพันสูงยังก็จะออกแตกกอแถวมันงามแล้วมันก็แตกกอเป็นเรื่องปกตินะปลาเซลอยู่หนาตอดนี่หนาแยงปลาไม่เซลเลยเนี่ยโผล่ขึ้นมาจะออกตายเนี่ยโอ้โหพี่น้องดูผมป้าเป็นเงาพี่น้องพ่อตัวขอปลาเค็งตายดีไหมเดี๋ยวเบิ่งก่อนลงอยู่พี่น้องดูก่อนลงติดตัวนะลงปลาขอน้อยตัวหนึ่งตัวน้อยน้ำหมดท่านมาเดี๋ยวก็น้ำมานี่ลงร้ายอยู่หรอกรอให้น้ำมาก่อนต้องไปแซวนะน้ำไหลคอยฝนตกแห้งเติบไปว่าน้ำคือไหลคอยแค่เบิ่งแยงตัวนี้กับบริยามมันลายมึงเลยน้องเอ้ยใส่ลายมึงเลยปลาลายดีร้อนโอ้โหดูหน่อยโอ้น้ำกลางพี่น้องเลยแยงตัวนี้เสียงดินตรำโอ้พี่น้องโอ้โหลายตัวนี่ลุ่มลายตัวเลยเนี่ยไอ้เนาะเสียงปลาที่ลุ่มลายตัวเอาบทได้มายามลายมืออะไรเงี้ยก็ได้มาจะได้กับบทยามนะมันก็เลยพ้นตกเลยก็เลยยามแบบอย่างรอบแรกได้ปลาเค็งอยู่ในคันหน้าใหญ่ในคันนี่แหละคันบักใหญ่คันใหญ่ได้ตัวใหญ่พร้อมพี่น้องได้ปลาเค็งใหญ่ปลาเค็งโคนเราคิดว่ามันสิลงไงนี่มันเท่เลยครับพี่น้องมันจะโตไปทางเบิ่งปะน้ำกระเทินน้ำโบราณเลื่อนกระเทินน้ำน้องลายมันกระโดดนะตุ๊กโอ้ถูกเนาะเอามันน้อยเลย
ได้หลายตัวอยู่ด้วยน้องนี่ให้เบิ่งนี่เทออกมาโอ้ยปุ๊บน้องเข่งก็มีปลาคอก็มีมาหูมานี่เลยพี่น้องไอ้ปลาโอ้ยจะเป็นหัวลายลีปลานะพี่น้องยอมหับเลยถ้าเป็นมันลงมันเป็นหาบเพราะว่าปลาคอนะลายดีรอได้ลายเต๋อพี่น้องเดี๋ยวขอยางไปเบิ่งนี่ก่อนเสียงมันดิ้นอยู่ทางหลังกับพ่อปานพร้อมสิลงแล้วแต่ว่าหน้าบ่ทันมาซื้อฝนตกกระเทินนะเป็นผงพี่น้องเป็นผงมีปลาน้ำกระเทินแป้งแยงเพราะว่าเตรียมเลยน้ำยังบ่ทันไหลดอกน้ำลงมาฮอดยังจะลงมาเบิ่งอีกท่านึงตรวจสอบความเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่นี่ก็ไหลแห้งอยู่พี่น้องเบิ่งมันมาทอนะพี่น้องเอ้ยได้สิคูณนะเบิ่งนะมันรู้นะเต็มอยู่มันมาทอนะมันรู้นะบ่หัวที่ลงบ่ลงเลยแต่ว่าเต็มอยู่มันรู้ป้อตัวลายอะไรรอแต่หน้ามาแห้งๆพี่น้องนี่แต่พอขอหน่อยปลาดุกเป็นบ่นะเซลล์เป็นบ่ยังมาเบิ่งยังไงสิลงจากโตบ่ว่าท่อกับท่อลายได้เดี๋ยวกลับขึ้นเมื่อยังสิลงมาใหม่เขาปุ๊บทุกปลาเค็งเตรียมมาท่อลายเลยก็จะน้ำมากเลยก็จะน้ำมาในรูมเลยเนาะต้องรอน้ำนะไหนปุ๊บเขาปลาเค็งปุ๊บเนาะปลาเค็งตัวหนึ่งเค็งยำอยู่กับมันเลยไปเค็งปุ๊บก็ยังลงบ่ลงเป็นไปบ่ได้รอบนี้น้องเอ้ยคงเรียบร้อยเนาะรอส้มคลิปต่อไปปลานะเพราะว่าน้ำกำลังลงมาอยู่มันหอดมาเล่นไว้อยู่พี่น้องเอ้ยได้จักโตก็ได้ไฮเดียวผลว่านอกนั้นก็ได้บ่หลายไฮกลางนึงของบ่ได้ให้การให้หาน้ำบ่ได้ให้ใหญ่โอ้ถูกมันลงเสียงดินปราดูโตนะ
2 3เฮ็ด 4 โอ้ได้หาตัวแล้วปลาเข็ง 5 6มันอะไร ปลาเข็งใหญ่ 7 8 8 9 10โอ้10ตัว ตัว11โอ้ตก31 แล้วได้อีกว่าเราห้องลูกชายล่ะ โอ้ยบ่ต้องห่วงบ่ทัน ฮะ โหลดแล้ว อยากลงไปเบิ่งแล้วดิ ฮุบอยู่แล้วบ่นั่นน่ะแน่นอนอยู่แล้ว แล้วห้อง2-3เถื่อแล้วห้อง คักเลยปลายโตมันบ่เบิดเด้ แล้วเฮ็ดบ่อนได้ล่ะนะ วงเขามันขาดเด้วงเขาเป่งเราก็ไปใช้นะฮะเลยเอากระสอบนนมาขาดเป็นปลาเป็นแผ่น อืม ไปซิปปลายนะถ้าเป็นหน้ามานะโอ้ยดูทางยามหมวนลูก ปลามีเนาะนึกว่าปลาบ่มีนะยังได้อีกอยู่ ก็หน่อยกับเบิ่งพอเพิ่นปลาลุงอันนั่นอันคือนั่นไอ้กบตัวหนึ่งไว้ เจ้ย ไอ้กบบ่เห็นสิยะยังดีนี่นะ คนเห็นยะจัง เดี๋ยวใครเบิ่งหมอก่อนเบิ่งใครเบิ่งหมอก่อนลูกเดี๋ยวเฮ็ดใช่เบิ่งลูกเบิ่งให้ปลาลูกเบิ่งโอ้เดี๋ยวไล่เติบมาตักน้ำใส่พอกันคลิปหนาเด้อปลาลุงขอบคุณหลายๆเด้อ สบายดีพี่น้อง สบายดี